วัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction เรื่องรุ่นรัก 12% นะครับหรือ My Only 12% นะฮะ EP ที่ 11 แล้วนะครับผมก็ EP ที่แล้วเนี่ยคือเราก็ได้เห็นเค้กกับซีอิ๊วนะครับผมได้มาอยู่ด้วยกันแล้วนะเพราะเค้กกลับมาจากเมืองนอกแล้วนะฮะก็อยู่ด้วยกันแต่ทีนี้มันก็ต้องมีบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปที่เราบอกว่าตัวละคร2ตัวเนี่ยมันเหมือนกับโตขึ้นมาแล้วแต่มันกลายเป็นกับอิวที่เป็นคนที่โตขึ้นมากกว่านะครับเพราะว่าช่วงเวลาที่เขาไม่อยู่กับเค้กเนี่ยเขาต้องผ่านอะไรแบบหลายๆอย่างมากเพื่อเขาจะ move on ตัวเองหรือพัฒนาตัวเองให้แบบโตมากขึ้นนะฮะให้เขาเป็นคนที่แบบว่ากล้ามากขึ้นเข้าใจคนมากขึ้นรู้จักคนมากขึ้นเขากล้าที่จะพูดคุยมากขึ้นกล้าที่จะเปิดรับคนอื่นๆเข้ามามากขึ้นเพื่อทำให้ตัวเขาอยู่ได้มันเป็นเหมือนกลไกการเอาชีวิตรอดนะฮะจากที่เขาอยู่ไม่ได้เลยต้องขาดเค้กไม่ได้เลยแต่ตอนนี้เขาสามารถอยู่ได้แล้วโดยที่เขาสามารถที่จะมีเพื่อนๆหลากหลายนะครับผมเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้ทีนี้ความต้องการเค้กมันก็เหมือนจะน้อยลงไปเนาะใครที่เค้กเขาสต็อปเอาไว้ที่ตรงนั้นเลยตั้งแต่ตอนที่เรียนเมืองนอกสังคมเมืองนอกก็จริงเขาโตขึ้นก็จริงแต่สำหรับเขาความรักที่มีต่ออิวมันเหมือนเดิมมันเหมือนกับเขาคือคนสำคัญของอิวคนเดิมและอิวก็เป็นคนสำคัญของเขาคนเดิมเหมือนกันและพอเป็นแบบเนี้ยพอเขากลับมาเขาเจออิวที่เปลี่ยนแปลงไปอ่ะความรู้สึกมันจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับผมความสำคัญมันจะลดลงไปไหมนะฮะยังมีเรื่องของแบบว่ารุ่นพี่ที่มาจีบอิวอีกนะครับจะเป็นยังไงต่อนะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อใน EP นี้นะฮะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงก่อนอื่นขอขอบคุณก่อนนะฮะทางสตูดิโอวาบิสบินะฮะแล้วก็ทางไอชีอีที่อนุญาตเรชั่นได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับรุ่นรัก 12% ครับผม EP ที่ 11 ครับไปครับอิวทำอะไรอ่ะอ๋อเคบอกว่ามีซีรีส์เข้าใหม่ใน iQIYI ก็เลยว่าจะดูตัวอย่างสักหน่อยเฮ้ยแอปนี้นี่เขาฮิตกันป่ะใช่ใช่ใช่มีแต่คนพูดถึงอะโอ้แม่เราอ่ะชอบดูซีรีส์จีนในนั้นร้องไห้ตาบวมตลอดเลยอ่ะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยอะไรก็เค้กเนาะจริงอะไรเราก็เกี่ยวกันที่ไหน เราก็สนิทกันตั้งแต่เด็กแล้วเหอะก้างก็รู้ทำไมนั่งพูดถึงก็มาเลยอ้าวสวัสดีเค้กสวัสดีนินทาอะไรกันเนี่ยนุ่มเลยกำลังคิดอยู่เลยว่าจะมาไม่ทันนึกว่าขึ้นห้องกันไปละไม่ทันดีก็นี่เพิ่งกินข้าวเสร็จเลยซื้อโดนัทมาฝากเพื่อนเราบอกว่าเจ้าเนี้ยอร่อยมากไหนเนยตาวาวกับเราอีกนะสายกินนะเราอ่ะน่ากินมากอ่ะนี่กินไอติมหมดไปถ้วยแล้วเนี่ยยังจะกินไหวอีกเหรอสบายมากงั้นเราไม่เกรงใจนะเค้กเอาเลยเอารถเฮ้ยได้ดูตัวอย่างซีรีส์ที่ส่งไปให้ยังเนี่ยกำลังว่าจะดูเลยเค้กมาดูด้วยกันอีกรอบเลยรวมไปปะแค่อยากจะรู้ให้ชัดช่วยพูดว่ารักหน่อยได้ไหมบางครั้งใจน้อยก็เฮ้ยทำอะไรวะอ๋อกูรออิวอ่ะอยู่โรงละครนี่มึงรออยู่ทุกวันเลยเหรอก็ทุกวันนะว่างวันไหนก็มาแล้วมึงอ่ะมันกลับเหรอมันกลับแล้วเจอกันเฮ้ยมึงรีบกลับปะดูนี่กูก่อนดิอะไรอ่ะมันกูหาไฟล์ในแฮนดี้ไดร์ไม่เจอวะไหนดูดิไม่รู้เป็นไรดึงเข้าดึงออกหลายทีละอ๋อมันอ่านไฟล์ไม่ได้เว้ยไวรัสมันซ่อนอยู่อ่ะเดี๋ยวกูดูให้โหลดหนังโป๊เยอะดิมึงอ่ะเฮียแล้ว
นี่เลยนี่เป็นไงทีหลังมึงก็ระวังหน่อยเว้ยยิ่งคอมที่มอนะคือแม่งตัวดีเลยเว้ยระวังด้วยเฮ้ย thank you มากมึงโล่งเลยได้มึงเนี่ยแน่นอนเดี๋ยวกูไปนะเฮ้ยมึงตอนช่วงที่กูไม่อยู่นี่มึงอยู่กับอิวตลอดเลยเปล่าวะก็เรื่อยๆว่ะไม่ได้ตลอดขนาดนั้นอะทำไมก็เวลาอิวอยู่มหาลัยอิวเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเหรอวะเป็นอย่างนี้คืออะไรวะก็เดินไปไหนก็มีแต่คนรู้จักอะมีแต่คนทัก ไม่หรอกมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่มัธยมแล้วอะก็ตั้งแต่มันเข้าชุมนุมการแสดงไงแล้วพอมันเข้ามหาลัยมันก็เล่นละครเวทีไงแล้วก็มันก็ไปออกงานโปรโมทอะไรของมันไม่รู้อะแล้วคนก็รู้จักมากขึ้นก็เหมือนมึงก็แหละแต่กิจกรรมคนก็รู้จักปะวะจริงแล้วพี่ตาวอ่ะมึงรู้จักแค่ไหนวะเปล่าก็ไม่เท่าไหร่วะกูไม่ค่อยได้คุยกับเขาอะไม่มีอะไรจะคุยแต่อย่างที่มึงรู้แหละเขาเป็นรุ่นพี่ชุมนุมไงแล้วพอเข้ามหาลัยแม่งก็เข้าที่เดียวกันอีกอิวก็เลยไปช่วยงานเขาบ่อยอะคนอื่นแม่งคิดว่าอิวเป็นเด็กนิเทศแล้วมั้งนี่กังเธอต้องเห็นนะมึงอยากรู้อะไรมึงถามมาเลยก็พี่เขาจีบอิวเหรอวะมั้งคือไงวะกูไม่รู้มึงอยากรู้มึงก็ถามเขาดิเดี๋ยวมึงจะถามอิวก็ได้นะเว้ยมึงไม่ต้องยิ้มเลยเดี๋ยวกูไปละไปเดี๋ยวกูไปเหมือนกันสู้ๆนะเว้ยเพื่อนเราไปกันนะเปิดประตูให้หน่อยค่ะเปิดประตูให้หน่อยค่ะโอ้ยหยุดกิ่งหน้าบ้านมีทำไมไม่กดอะฮะดูท่าคงจะมาจากบ้านนอกอะสิกลิ่นโคลนสาบควายลอยมาเลยหนูชื่อมีนค่ะมาจากโคราชพอดีจะมาหาคุณเพนนะคะช่วยเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมคะแล้วแม่ฉันจะไปรู้จักกับคนอย่างแกได้ไงเกียร์มาหลอกฉันดีกว่าจะไปไหนก็ไปเสียงดังอะไรกันอะไม่มีอะไรหรอกอีบ้านนอกนี่มันคงมาผิดบ้านอะพี่กำลังไล่มันไปอยู่ไม่ผิดนะคะอันนี้ก็เขียนอยู่ว่าบ้านคุณเพนก็ไม่ผิดนี่คะถูกแล้วครับไม่ทราบว่าคุณมีธุระอะไรกับคุณแม่หรือเปล่าครับแต่อีบ้านนอกนี่มันไม่เป็นไรพี่เชิญด้านในก่อนได้เลยครับเข้ามาโอเคคัดไงบ้างครั้งแรกก็จะเล็งนิดนึงครั้งแรกเนาะถือว่าทำได้ดีในครั้งแรกเราพูดถึงคาแรคเตอร์ก่อนพี่ว่าเราทำดีมาทุกทางแล้วเก่งมากแต่ว่าได้อีกเนาะได้อีกพี่ตาวครับเดี๋ยวอิ้วมานะครับไปหาเค้กแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานะเค้กเบื่อเปล่าเนี่ยไม่เลยอิ้วเลิกดึกอ่ะเค้กต้องหอบงานมาทำที่นี่ทุกวันเลยเนี่ยเหนื่อยแย่เลยอ่ะวันก่อนนะไปทำงานแล้วยังวนกลับมารับอิ้วอีกแทนที่จะกลับไปพักผ่อนก็อิ้วเลิกดึกไงเลยมารอยังไม่เป็นไรเค้ก
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปอ่ะ ไม่ต้องมารออิวแบบนี้แล้วก็ได้นะ งานเค้กเยอะอ่ะ ไม่เอา เค้กอย่าดื้อเชื่ออิว อิวนั่นแหละดื้อ กลับบ้านดึกๆคนเดียวมันอันตราย ไม่อันตรายหรอกนะนี่ไงคนซ้อมละครเพื่อนก็ตั้งเยอะแยะ อีกอย่างนะ ถ้าสมมติกลับดึกจริงๆอ่ะ เดี๋ยวอิวกลับกับพี่เตาก็ได้บ้านพี่เตาไม่ไกลกันหรอก อุ้ย เมื่อก่อนนะ ตอนอิวอยู่ชมรมด้วยกันอ่ะ อิวกลับกับพี่เตาเกือบตลอดเลยนะ ก็ฉันไม่ชอบ ไม่ต้อง เธกลับ ห่ว กับ ง พี่ตาวเพราะฉัน โอเค รู้ ไหม พี่ตาวจีบเธออยู่ เค้กจะได้กลับไปพักผ่อน คนฟังเหมือนจะมีชู้ คนฟังเหมือนก็จะไปรักกับพี่ตาว ตรงนั้นเหรอ ยูก็คือไม่รู้เรื่อง อ เลย าย กเช็คกลับใช่ไหม อืม งั้นกลับเลยก็ได้ เค้กจะกลับเลยเหรอ เดี๋ยวเคไม่ส่งงานจานอ่ะ กลับเลยดีกว่า ไปส่งไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวอิวโทรหานะ คืออิวไม่ได้คิดอะไรไง อิ๊ว หืม เค้กอะ กลับไปแล้วอะดิ แต่เราจะเลิกกันแล้วนะ ไม่รอก่อนเนาะ นั่นน่ะสิ ไม่รู้เลยอ่ะ ก็เธอไปพูดเองอะอิว ทะเลาะอะไรกันปะเนี่ย เปล่านะ ไม่ได้ทะเลาะอะไรเลย เราแค่เป็นห่วงเค้กอะเกรงใจไม่อยากให้เค้กมานั่งรอนานๆแบบเนี้ย เราก็เลยบอกไปว่า ตั้งแต่พรุ่งนี้ไม่ต้องมานั่งรอแล้วนะ แต่ไม่คิดว่าจะไม่รอแต่วันนี้อะดิ น้อยใจว่างั้น แล้วอิ๊วจะกลับไงอะ น่าจะกลับกับพี่ตาวอะ ก็เพราะแบบนี้ไง ไหนว่าไหนนะ เพื่อนเข้าใจอย่างรวด ไม่มี เร็ อะ ว ไร มามาหอนกัน อิวไม่เข้าใจเพื่อนเข้าใจอย่างรวดเร็ว ทำไมวันนี้ถึงกลับกับพี่อ่ะ เค้กไม่อยู่เหรอ ครับ เค้กกลับไปก่อนแล้วอะดีพี่ เห็นบอกว่ามีงานอะก็เลยรีบกลับไป อ๋อ พี่ก็นึกว่าทะเลาะอะไรกันซะอีก พี่ถามได้ปะเนี่ย นี่ทำได้ครับทำได้ ไม่ได้ทะเลาะกันนะ เพราะว่าตั้งแต่อิวอะรู้จักกับเค้กมาเนี่ย ยังไม่เคยทะเลาะกันสักครั้งเลย จริงปะเนี่ย สักครั้งก็ไม่เคยเหรอ ใช่สักครั้งเดียวก็ไม่เคยเลย โอ้โหแปลกจัง พี่นะมีน้องชายอยู่คนหนึ่งโตด้วยกันมาเลยนะทะเลาะกันทุกวัน ทะเลาะกันจนเบื่อ อิวคิดว่าเพราะเค้กใจดีด้วยแหละ ก็เลยไม่ค่อยทะเลาะกันอะ อืมพวกเรานี่ดูสนิทกันมากเลยเนาะ ครับ ถ้าสำหรับอิวก็เค้กอะสนิทที่สุดแล้ว ดีจัง จริงๆ พี่ก็มีเพื่อนสนิทเยอะเลยนะ แต่คงไม่สนิทเท่าเค้กกับอิวอะนี่ก็เด็กแล้วหิวไหม อยากกินอะไรปะ ไม่เป็นไรครับพี่เตาอิวว่าอย่าเลยดีกว่าเพราะว่าดึกแล้วอะเดี๋ยวพี่เตากลับบ้านดึกเปล่าๆอิวเกรงใจ พี่เกรงใจไม่เปลี่ยนเลยนะ ครับ เธอ อ เขา ย่าง จะ นี้ ป่วย ถ้า แล้ว ยิ่ง นะ ทำให้พี่อยากรู้เลย เธอเขาจะป่วยแล้วนะ เวลาน้องอิวเอาแต่ใจเนี่ยจะเป็นยังไง อยู่บ้านดื้อไปะเนี่ย อยู่บ้านอะอิวไม่ดื้อเลยครับ เค้กอะแย่งดื้อหมดเลย ก็เลยไม่ค่อยดื้อครับ เค้กนี่ตอนเด็กดูท่าจะแสบหน้าดูเลยเนี่ย สุดๆเลยพี่เตาไม่อยากจะบอกว่าเค้กเนี่ยแสบตั้งแต่เด็กเลยจริงๆ แต่ว่านะ กับเค้กนั่นแหละที่อิวดื้อ จริงๆแล้ว กับพี่เองอิวก็ดื้อได้นะ พี่พร้อมรับมือ พี่เต็มใจ
อิวเธอไม่ ไม่เป็นไร ไม่ พี่ เก็ตอีกเหรออิ ข ว อบคุณมากครับ กับพี่ โลก ตาวอิวไม่ดื้ออยู่แล้วไอ้ห่วงมาไปกันเดี๋ยวดึกเปล่า โอ้ย ๆแล้ววันละครวันนี้โอเคไหมอะ โอเคพี่บอกแล้วไงเราเล่นได้ ตื่นเต้นมากอะ ฉันว่าอิวต้องโดนเพื่อนกลางหรือ แล้วมันก็ไม่มาเลยเหรอ บอกนิดนึงแล้วแหละ หายเงียบ ก็ไล่เขาไปเองอ่ะ ช่วยไม่ได้ โอ้ยเนยเราไม่ได้ไล่เค้กสักหน่อย เราเป็นห่วงต่างหากเรา ที่เรามาก็เหมือนไล่ปะ เราก็บอกเค้กไปแล้วอะว่าซ้อมละครก็ดึก เราเลิกดึกอีกอะเห็นเค้กหอบงานมาทำไม่อยากให้เค้กเหนื่อย แล้วมันใครบวชมาล่ะ ก็ไม่อ่ะ โอ้ยอย่าลุมดิแค่นี้เราก็เครียดจะตายอยู่แล้วเนี่ยพี่พูดไปเราก็ห่วงเค้กทั้งนั้นแหละไม่อยากให้เค้กเหนื่อยอะอย่างอะทำไมเขาอยากให้เค้กมารอด้วย ทำไมอ่ะ เนยไม่สังเกตเหรอสาวๆในชมรมมีสมาธิทำงานที่ไหนกันเรามัวแต่นั่งเขินบิดหน้าแดงเพราะเค้กจองทั้งนั้นแหละยิ่งกับพี่เอิญนะคำก็ชมว่าเค้กหล่อ2 คำก็หล่อเราไม่อยากได้ยินเลย นี่ทุกคนก็ชมมันหมดป่ะ เปิดเพจมอดูอ่ะก็เห็นหน้ามันเลย ไม่ชินอีกเหรอ่ะ ไม่รู้ไม่ชิน ก็คือห่วงว่างั้นแหละ ก็บอกไปเลยดิได้จบอ่ะเราเรียกพี่ตาวว่าไง ว่าไง ก็รู้อยู่แล้วป่ะ จริง มองจากดาวอังคารยังรู้เลย เราบอกไปแล้วว่าไม่ให้จีบ แล้วปฏิเสธเขาจริงจังเลยยัง จริงจังมาก เราพูดไปเลยว่า จีบไม่ได้ แล้วเขาว่าไง เขาไม่มาไงนะเขาหัวเราะ ฮะหัวเราะ หัวเราะ แค่เนี้ย ตลก ก็น่าจะเข้าใจแล้วปะ เข้าใจอะไรล่ะ คือคุณเครียดๆเนี่ย หนู แก รู้ ว่าเค้กจะไปจีบคนอื่นไหมอ่ะหรือมีใครมาจีบหรือจะชอบใครก่อนปะเนี่ยอ๋อ นี่เค้กนะ มันจะไม่ชอบใครได้ แล้วเราเจอคนที่ชอบแบบพี่ลินนะทำไงอ่ะหรือชอบมากกว่า อ่ะ แล้วถ้าเจอจริงๆอ่ะจะทำยังไง ทำไงได้นอกจากทำใจอะดิ ก็ทำอะไรไม่ได้ไง เอ้า เรายังไม่บอกเค้กไปเหรอว่าชอบ พูดง่ายทำยากอะดิน้อย กว่าเราจะบอกแก2 คนได้นะเครียดแทบตายนะตอนนั้นแบบกลัวก้างเลิกคบอะดิ โห เกี่ยวอะไรวะ ก็เราเป็นเกย์นะ เฮ้ย อิวนี่เราดูเป็นคนเหยียดเพศขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะคนส่วนใหญ่ก็คิดแบบนั้นป่ะเขาน่าจะรู้สึกว่าเราไม่ปกติอะ มันไม่ใช่ทุกคนป่ะ แล้วอิวก็ห้ามเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมแบบนั้นด้วย ถ้ามีคนมาคิดแบบนี้นะ อิวถอยเลยอย่าไปยุ่ง thank you มาก แล้วถ้าทุกคนคิดแบบเดียวกันหมดอะเราก็ไม่มีใครแล้วอะดิ เอ้า ก็งั้นก็มีเนยแล้วก็มีกั้ง นี่ อ่ะ ตั้ง2 คน โอ้เราซึ้งมากเลยน้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย เหรอ ตาหน่อยน้ำตา ดูท่าเหมือนขบวนการเขาเล่นเจอร์เลย พูดจริงๆนะเนี่ย เล่นใหญ่สุดเลยลุงขอบคุณมาก พี่อิวคะ ขอพวกหนูถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ อ๋อ ได้ครับได้ เราไปถ่ายไหนดีด้านนอกได้ไหมครับ ได้ แต่งน่าจะงั้นเดี๋ยวเรามานะแป๊บนึง ฮอตมาก รอด้วยนะ ฮอตมาก ต้องเลย นี่ที่ไอ้เค้กมันทำนี่ยังไม่ชัดอีกเหรอเนี่ย นี่ฉันคิดว่าฉันคิดคนเดียวอะเนี่ย ก็คิดกันทุกคนแหละ มีแค่เจ้าตัวเนี่ยที่ยังไม่รู้ จริง ไม่รู้ได้ไง ซื่อนะ อ้าวมา ไหวไหมเนี่ยม้าเอาข้าวมาให้กิน ไหวครับ พักเยอะ
ม้าเห็นอิวอะกลับดึกทุกวันเลย นอนน้อยก็เลยป่วยแบบนี้ไง ครับขอบคุณครับ ช่วงนี้ไม่เห็นไปนอนห้องเค้กเลย อ๋อ ช่วงนี้อิวกลับกับพี่ตาวอะครับม้าให้พี่ตาวมาส่ง เค้กงานเยอะอิวไม่อยากให้รอม้า ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันใช่ไหม ปกติอะเห็นห่างกันได้ที่ไหน ม้าอิวกับเค้กเคยทะเลาะกันที่ไหนเรา หรอ ก็ดี ดื่มน้ำก่อนครับ ไม่เป็นไรลูก ม้าผอมลงอีกปะเนี่ย กินน้อยไปไหมเนี่ยเราอะ ตายแล้ว ม้างานยุ่งบางทีก็ลืมกินข้าวบ้าง ตอนเย็นน่ะก็ไปเต้นแอโรบิกที่สวนม้าลดหุ่นไง สวยขึ้นไม่ดีเหรอ อย่ามาเปิดประเด็นม้าเป็นมะเร็งนะ เราแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วนี่ อ้าวชอบให้ม้าอ้วนๆเหรอไง ไม่ใช่ ก็แบบไหนก็อิวก็ชอบอยู่ดีแหละครับ แต่ม้าช่วงเนี้ยม้าไอบ่อยไปนะอิวว่าไว้เราไปหาหมอกันไหมครับ ม้าไม่เป็นไรมากหรอก ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยน เดี๋ยวซื้อยากินก็หาย จริงทีม้ายังบอกให้ไปหาหมอเลย ย้อนมาม้านะ แต่ม้าถ้ามันยังไม่ดีขึ้นอ่ะ ไว้เราไปหาหมอกันเนาะ ก็ได้จ้ะกินข้าวซะ เสร็จแล้วก็ได้กินยาต่อ ครับขอบคุณครับ เอาไปก่อนนะ ไม่ลืมกินข้าวด้วยนะ เราอะกินไปเถอะ โอ้ยบทคุณแม่เป็นโรคร้ายฉันว่าต้องมาแน่นอนเลยอะ มึงเป็นอะไรปะเนี่ยไอ้เค้กตั้งแต่กลับมา กูยังไม่เห็นปากมึงทำงานเลยนะเว้ย คอนี่ไม่ต้องซ้อมทั้งวันทั้งคืนเลยว่ะ กูว่าก็หนักอยู่นะเว้ย วันก่อนกูไปแดกเหล้ามา ไอ้ฟิล์มแม่งเพิ่งกลับมาจากซ้อมอะดึกอยู่นะ มึงอย่าบอกนะว่าที่มึงมาขุกอยู่ที่ห้องกูทุกวันเนี้ยเพราะมึงงอนซิวเหรอ ที่ซิวไปซ้อมละครนะ มึงแม่งยิ่งโตยิ่งเด็กว่ะ แล้วก็มาว่าแต่กูนะ มึงเงียบเงี้ยงอนชัวร์ กูเซ็งว่ะ ซ้อมน้อยลงงานคงไม่ล่มหรอกมั้ง มึงไม่ได้คุยกันไง คุยเว้ย แค่นั้นโทรศัพท์ไม่พอไง ทีเมื่อก่อนเจอกันทุกวัน นอนด้วยกันแทบทุกคืน ไม่ให้คิดว่ามันผิดปกติได้ไง ก็นั่นเหมือนเมื่อก่อนเปล่าวะ เออ มึงก็โตๆกันแล้วอะจะให้ตัวติดกันเหมือนเมื่อก่อนได้ไงวะ อีกอย่างตัวมึงเองอะก็หายไปตั้ง3-4 ปีอิ้วเขาก็ต้องมีสังคมของเขาปะวะ จะให้เป็นเพื่อนข้างบ้านที่มีแค่มึงคนเดียวหรือไง คือมึงจะบอกว่า ตอนนี้เขาไม่ได้ต้องการกูแค่คนเดียวแล้วหรอ กูไม่ได้สำคัญเท่าเดิมใช่ปะ ไม่ใช่ กูแค่จะบอกว่าอิ้วก็ต้องมีอะไรต้องทำเยอะอะแต่ไม่ใช่ไม่สนใจมึงนะเว้ยแต่เขาก็ต้องมีอะไรทำเยอะขึ้นปะวะ มึงเข้าใจกูปะเนี่ย มึงพูดซะกูเป็นคนงี่เง่าเลย มีเงาอะไรของมึง ทั้งที่เมื่อก่อนกูบอกมึงว่าอยากให้เขามีเพื่อนเยอะๆทำกิจกรรมใหม่ๆ ไม่อยากให้กลัวคนเหมือนตอนนั้น แต่พอเข้าจริงๆ กูกลับรู้สึกไม่พอใจเลยว่ะ จู่ๆก็มีความคิดแย่ๆ กูอยากให้เขากลับมาเป็นอิวคนเดิมว่ะ กลับไปตอนที่ไม่ยอมคุยกับคนอื่น กลับไปตอนที่ไม่ยอมทำกิจกรรมอะไรเลย กูอยากให้เขามีแค่กู ต้องการกูแค่คนเดียว
มันก็ไม่แปลกที่มึงจะคิดอย่างนั้น แต่มันก็ผ่านมานานแล้วอะอิวก็เปลี่ยนไปตั้งเยอะ มึงน่าจะแค่ไม่ชินอะมั้งค่อยๆปรับตัวไปเดี๋ยวก็โอเคขึ้นอะทุกคนคะวันนี้เลิกคัสนะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะมึงดูละครเหรอจะเริ่มแล้วมึงไม่ไปจองบัตรไม่ทันว่ะ ปีนี้จองกันโคตรไวเลยโคตรเสียดายเฮ้ยฮะแต่วันเนี้ยเขามีนัดไปกินเหล้ากันไปปะ กินเหล้าที่ไหนร้านเดิมดินี่ไม่ได้อ่านแชทเลยใช่ปะเนี่ยไม่ค่อยว่ะเดี๋ยวกูไว้ค่อยว่ากันกูรีบไปก่อนกูมีนัดกินข้าวเพื่อนตอนเย็นด้วยเพื่อนไหนซีอิ๊วเหรอทำไมไอ้ภูอ่ะโคตรชอบเลยพูดให้กูฟังทุกเช้าทุกเย็นว่าน่ารักยิงว่าน่ารักงี้เขามีแฟนหรือยังวะมึงอย่ายุ่งเลยไปแล้วอะไรวะห่วงเพื่อนด้วยทำไมกูห่วงไปแล้วกูบอกให้ภูอ่ะซื้อของมาซื้อมึงดีกว่าเฮ้ยยังไงบอกด้วยนะโทรมาด้วยรีบมากแล้วปากกาอยู่ไหนวะเค้กไปปะวะอยู่นี่เค้กมึงช้ามากจานปล่อยกูช้าว่ะมึงเอาบัตรมาปะเนี่ยเอามาเร็วดิกระเป๋าปะเฮ้ยแป๊บนึงหาก่อนเจอปะเนี่ยอะไรที่บอกว่ามึงมาเนี่ยลืมเค้กโอ้ชิบหายละเที่ยวไงดีวะมึงรีบกลับไปดูที่หอเลยมึงจะไม่ทันแล้วนะเว้ยเลยเวลาเข้ามาแล้วถ้าอิวไม่เห็นกูทำไงอะมึงใจเย็นมึงไม่มีบัตรมึงก็เข้าไม่ได้อยู่ดีเพราะวะยิ่งพูดยิ่งเสียเวลานะเว้ยเข้าเนี่ยแล้วมึงรอกูอยู่นี่เดี๋ยวกูรีบกลับที่หอมึงให้กูเป็นเพื่อนป่ะไม่มึงรออยู่นี่แหละเดี๋ยวกูรีบไปรีบมาตลอดไปเลยวะคืนนี้ช่างเหงากว่าคืนอื่นโอ้ยทั้งหนาวและเปล่าเปลี่ยวน้องเขาเข้าใจผิดคิดว่าแบบมีแต่ความฝันของฉันเองที่คอยอยู่เป็นเพื่อนของฉันเสมอแม้ยามสุขยามทุกข์และเมื่อฉันได้หลับตาฝันถึงเธอฉันก็จะรู้สึกไม่เดียวดายอีกต่อไปฉันอยากหลับฝันถึงเธอแบบนี้ตลอดไปนี่คุณเห็นนาฬิกาของผมไหมผมวางมันไว้ตรงนี้ก็คุณหยิบมันออกไปจากตรงนี้แล้วมันอยู่ตรงไหนก็ผมจำได้ว่าผมวางมันไว้ตรงนี้แล้วมันจะไปอยู่ไหนก็คุณเป็นคนทำหายเองแล้วคุณจะมาถามฉันได้ไงว่ามันอยู่ตรงไหนโอ้ยพอทั้งสองคนว่าไงนะก็มันอยู่ที่แขนคุณตรงนี้ไง
ไอ้เค้กมึงรออิวใช่ เดี๋ยวกูรออิวมึงกลับก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร กูรอได้ วันนี้โอเคเนาะแต่กูขอไปห้องน้ำก่อนได้ปะดีนะไม่ต้องตอบอ๋อคุณนะครับปกติมาดูละครแล้วก็ดีใจอ๋อขอบคุณครับยูสวัสดีครับ มีแต่คนมาลุมชอบลุมจีบอันนี้คือ coming of age ของตัวเคก็แหละกับนี่แต่อินถ่ายรูปไม่เสร็จเลยนะหายไปเยอะแล้ว บอกให้กลับกลับก็ได้งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะพอดีเรามีธุระถ่ายมากแล้วเพื่อนเราทำหน้ายักษ์แล้วบ๊ายบายเจ็บนะเค้กเป็นไรเนี่ยหูหงิดอะไรหรอเปล่าพอไม่ได้คุยกันสถานะเค้กไปไหนมาทำไมเพิ่งมาตอนกลางเรื่องอ่ะยิ้วมองหาตั้งนานหาไม่เจอมองด้วยเหรอมองสินี่จะบอกนะว่าเค้กลืมอ่ะยิ้วย้ำตั้งหลายรอบแล้วนะเค้กยังสำคัญอยู่อีกเหรอไม่มีเค้กยิ้วก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ทำไมเค้กพูดแบบนี้อ่ะก็แค่พูดความจริงอะเค้กไม่ได้สำคัญอะไรแล้วนี่ที่เคยบอกว่ามีแค่เค้กคนเดียวก็พอไม่ใช่แล้วมั้งนี่เค้กคิดแบบนั้นจริงๆเหรอแล้วมันจริงไหมตั้งแต่เค้กกลับมายูยังไม่เคยสนใจเค้กเลยยูมีเพื่อนเยอะแล้วนี่มีแต่คนสนใจเค้กยังไม่ได้สำคัญเท่าเมื่อก่อนแล้วนี่หยุดพูดก่อนลูกเดินเอาไปก่อนลูกยิ่งพูดยิ่งไปกันใหญ่ไม่มีเค้กยูก็อยู่ได้ไม่ต้องมีเค้กดูแลก็ได้มีคนอยากทำไม่ต้องเยอะแยะใช่นี่ตอนนี้ไม่มีเค้กยูก็ไปไหนตอนไหนได้คนเดียวสบายเค้กไม่ต้องพาขึ้นรถเมล์เหมือนเมื่อก่อนแล้วนี่เค้กไม่ต้องคอยปลอบเวลายูเสียใจแล้วนี่ตอนนี้แค่เค้กคนเดียวไม่พอแล้วใช่ปะยูเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมเค้กนั่นแหละที่เปลี่ยนไปเค้กเปลี่ยนไปอะไรเค้กรู้สึกเหมือนเค้กเป็นส่วนเกินในชีวิตยูว่าตอนเนี้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเค้กจะพูดจาใจร้ายแบบนี้ไหมล่ะเมื่อก่อนเค้กเคยพูดทำร้ายจิตใจกันสักครั้งไหมอะแล้วนี่คืออะไรอะที่ทำทั้งหมดไม่ใช่เพราะเค้กหรอไม่ได้เค้กปล่อยยูไม่อยากคุยกับเค้กตอนนี้ยูจะกลับบ้านอยากให้เค้กมาส่งนะยูไม่อยากเห็นหน้าเค้กแล้วพอเธอไปเข้าห้องน้ำเห็นไหมถ้าเธออยู่แล้วเธอจะช่วยเบรกเพื่อนเธอโอ๊ย
นั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้วะดีนะที่กูเห็นอิวเดินออกมากูถึงรู้ว่ามึงอยู่แถวนี้แล้วอยู่ตาแดงๆด้วยมึงทะเลาะอะไรกันไหมเนี่ยเฮ้ยได้ยินกูปะเนี่ยกูทำอยู่ร้องไห้ว่ะ ร้องไห้เดี๋ยวนะมึงทะเลาะอะไรกันเนี่ยที่มึงมาช้าเหรอกูทำไปปากหมาใส่เขาอะเลยอิวก็บอกด้วยว่าไม่อยากเห็นหน้ากูอีก ก็มึงพูดเองไม่ใช่เหรอว่ามึงดันไปปากหมาใส่เขาก่อนอะอิวก็น่าจะใช้อารมณ์เหมือนกันปะวะเฮ้ยกังวลอะไรของมึงเนี่ย เขาไม่เคยพูดแรงกูขนาดนั้นเลยนะเว้ย ก็คนเสียใจจะพูดงั้นก็ไม่แปลกเพราะวะเดี๋ยวรอมึงใจเย็นกันเราค่อยไปคุยกันใหม่ก็ได้ปะวะ เมื่อก่อนแม่งเคยง่ายกว่านี้ มึงต้องเลิกเอาเรื่องสมัยเมื่อก่อนมาพูดได้แล้วเว้ยกูเข้าใจว่าเมื่อก่อนมึงสนิทกันมากแต่มึงกับอิวก็โตๆกันแล้วนะเว้ย กูไม่รู้อะ มึงรู้มึงแค่ไม่ยอมรับมึงกับอิวไม่ใช่เด็กมัธยมเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเว้ย แล้วมันแปลกเหรอวะถ้ากูอยากเป็นแบบนั้นกับอิวไปจนแก่อะกูไม่อยากให้ระหว่างกูกับเขาเปลี่ยนไปเลยวะ ไม่แปลกแต่เธอเวลามันเปลี่ยนไป ต่อให้จะโตขึ้นแค่ไหน ต่อให้กูจะหัวงอก หัวขาวทั้งหัว กูก็อยากเป็นแบบเดิม มึงไม่เข้าใจกูหรอก เฮ้ย กูไม่โอเคว่ะ รู้กูเข้าใจแล้วงั้นเอางี้เดี๋ยวกลับห้องก่อนป่ะแล้วดึกๆมึงค่อยโทรหาอยู่อีกทีหนึ่ง ไม่อะไม่อยากกลับว่ะ เดี๋ยวกูไปต่อเพื่อนที่ภาคอะมึงกลับก่อนเลยก็ได้ แต่กูไปกับมึงได้นะ ไม่เป็นไรโอเค แน่นะ งั้นเอางี้มึงมีอะไรมึงโทรหากูแล้วกัน โอเค ใจเย็นให้มากๆกว่านี้นะมึง ฮัลโหลอิวอยู่ไหนแล้วอะ เราถึงแล้วอ่ะกำลังเดินไป อ๋อโอเคเดี๋ยวเรารออยู่หน้าร้านนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะ โอเค ตายแล้วอิวก็มาด้วยว่ะ อ่า เพื่อนเค้กใช่ไหมอ่ะ ใช่เราอัดเอง แล้วเค้กอ่ะ เนี่ยเมายับ ไอ้เค้กกับเฮ้ยโว้ยกับเค้กมันหยุด เนี่ยให้กลับไม่ยอมกลับแล้วตอนเมานะ ตอนดื่มเมื่อกี้พูดแต่ชื่ออะไรไม่รู้สิวก็นึกว่าหิวขนมจีบ เราก็เลยเอาโทรศัพท์มันอะโทรให้มาหาเนี่ย ขอบใจมากนะอาจไม่เป็นไรเดี๋ยวที่เหลือเราคุยกับเค้กเองเค้ก กูบอกกูไม่กลับไง เค้กนี่เอง
เรียกหาอิวไม่ใช่เหรอมองก่อนเร็วทำไมทำหน้างั้นน่ะกลับบ้านกันนะอิวมารับเราไงไม่กลับเค้กจะไม่กลับเค้กจะนอนนี่งั้นเหรองั้นอิวจะได้ทิ้งเค้กไว้เนี่ยแล้วกลับบ้านเองแล้วกันนะ ก็ทิ้งดิปกติอยู่ก็ทิ้งเค้กอยู่แล้วนี่มาเอาวะ พูดอะไรของเค้กเนี่ยไปเร็วกลับบ้านกันก่อนค่อยไปคุยกันที่ห้องนะเค้กรู้ไหมอิวอาบน้ำเตรียมจะนอนอยู่บนเตียงแล้วด้วยต้องลุกมาแต่งตัวมาหาเค้กเนี่ยมันใช่เรื่องหรือเปล่าเค้กถ้าไม่ลุกอิวจะโกรธจริงๆแล้วนะไม่อยากกลับไปก็อยู่คนเดียวดราม่าด้วยซ้ำ มากลับไปคุยกันที่ห้องนะเดี๋ยววันนี้อิวค้างด้วยจริงนะ จริงสิไปแล้วค่อยๆลูกเค้กเดี๋ยวหน้า ว่กราบ ว้าตัวหนักมาก เดี๋ยวอ่ะช่วยหน่อยช่วย ตัวหนักจังเค้กอ๋ออันนี้ของเค้กเนาะ อ๋อใช่ ไม่เอาอย่ามาจับกูยัด อันจะลืม กอดอิ้ว แบบ จะกูแค่ประคองก็ได้พี่ครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวผมกลับมาจ่ายนะครับ เค้กเดินดีๆหน่อยโอเคได้เนาะ ได้มากลูก ค่อยๆเดินนะ อ่านมึงอย่าโยเยดิเชี่ย ขอบคุณมากนะอ่านวันเนี้ย สบายมากไอ้เค้กมันก็เพื่อนเรา เฮ้ยใครเพื่อนมึงวะ เค้กมาเร็วกลับบ้านเถอะงั้นขอตัวกลับก่อนนะขอบคุณมาก โอเค เค้กจับอิวไว้ก่อน ได้ เค้กไป ไปก่อนนะ ดูท่ามึงจะแห้วแล้วมั้งไอ้ภู ชั้นเดียวจะถึงแล้วระวังนะเหนื่อยไหมเนี่ย9 2อีกของกุญแจหน่อยแต่ห้องเค้กอะ ฮะ กุญแจห้องเค้กขอหน่อย เจ้า ตับราวบันไดหน่อยเค้กตับราวบันไดเค้กอีกแล้วถึงแล้วเอ้าเค้กโอเคค่อยๆอย่าทิ้งโต๊ะนะเด็ดมาได้ไหมเคไปกินยังไงมาให้เมาขนาดนี้เนี่ย มึงเคยสนใจเค้กด้วยเหรอ หมายถึงอะไร หมายถึงยิ้วนั่นแหละเคยสนใจเค้กด้วยเหรอ ฮะ ช่วงนี้เค้กเหมือนไม่ได้สำคัญอะไรกับยิ้วเลยนี่ ใครกันแน่ที่ไม่สำคัญอะเค้กหายไปเป็นอาทิตย์อะวันนี้ก็มาช้าอีกแล้วยังจะพูดจาไม่ดีใส่อิวอีก พอกลางคืนก็ออกไปกินเหล้าแล้วตอนนี้มาพูดแบบนี้เนี่ยนะมันบอกว่าอิวไม่สนใจอะ
ที่จริงอิวควรพูดคำนั้นมากกว่าปะ ก็อิวเป็นคนไล่เค้กเองปะฮะอิวมีคนอื่นรอบตัวเยอะแยะไปหมดดิอิวเหมือนไม่ใช่คนที่เค้กเคยรู้จักเลยเค้กไม่สำคัญแล้วใช่ไหมอะที่เคยบอกว่ามีแค่เค้กคนเดียวก็พอไม่ใช่แล้วใช่ปะเคพูดแบบนี้อิวเสียใจมากนะ ถ้าเคคิดแบบนั้นอ่ะ เคก็ไม่ใช่เคที่อิวรู้จักแล้วเหมือนกัน อิวไม่อยากคุยกับเคแล้วเป็นแฟนกับเค้กนะมันต้องตอบในตอนต่อไปแบบนี้มาให้หมดเลยนะไปเป็นแฟนเค้กได้ไงเคไม่กลัวคนอื่นมองไม่ดีหรอให้คนรู้ไปเลยว่าอิวคบกับเค้กจะได้ไม่มีใครมายุ่งกับอิวไงเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะไม่ต้องยิ้มเลยเค้กเป็นทุกอย่างของอิวก็จะเป็นทุกอย่างของเค้กเหมือนกันเค้กรักอิวนะรักมากเลยแต่แล้วสินะแต่แล้วโอ้ยโอเคตอนแรกคิดว่าเดี๋ยวมันต้องซีเรียสเนาะจะพูดให้มันแบบเป็นน้ำหนักความซีเรียสสักหน่อยโอเคพอเห็นตัวอย่างต่อไปแล้วก็โอเคมีความสุขแล้วไม่ต้องคุยซีเรียสแล้วแต่ไม่ในคอนเซปต์ช่องก็ต้องพูดอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรื่องความรักเนาะเหมือนกับที่เราพูดไปนะครับผมความรักที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเหมือนที่เราพูดที่แล้วเลยว่าความรักของตัวเค้กมันหยุดอยู่แค่ตรงนั้นมันหยุดตั้งแต่ตอนที่ม.ต้นมันย้ายไปอยู่อเมริกามันหยุดแค่ตรงนั้นเลยมันสต็อปไว้แค่ตรงนั้นตัวเขา3 ปีที่อยู่อเมริกามันไม่เรียนรู้หรือเติบโตในเรื่องความรักขึ้นเลยเขาแต่เติบโตเรื่องสังคมเติบโตเรื่องการใช้ชีวิตแต่เรื่องของความสัมพันธ์ความใกล้ชิดความผูกพันเรื่องของการมี relationship แบบเขาไม่ได้เติบโตขึ้นนะฮะเขากลับเป็นหยุดที่เดิมงั้นกลายว่าคนที่มัน coming of age หรือคนที่มันก้าวข้ามผ่านวัยมาเรียบร้อยแล้วมันคือซีอิวนะฮะคือซีอิวเป็นคนที่เหมือนกับว่าพอตอนที่เคไม่อยู่เนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตของเขามากขึ้นรู้จักเปิดใจรู้จักเปิดคนอื่นเข้ามานะครับมีความสัมพันธ์กับคนนู้นคนนี้มากขึ้นนะฮะรู้จักคำว่าปฏิสัมพันธ์ทีนี้มันทำให้ตัวเขาได้เรียนรู้การที่จะอยู่ผู้คนมากมายในช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านโดยเฉพาะช่วงเวลาสำคัญของชีวิตของคนส่วนใหญ่จะอยู่ช่วงม.ปลายนะฮะและอิวก็ได้เรียนรู้ชีวิตในช่วงตอนนั้นมาในความสัมพันธ์แบบนั้นถามว่าอิวเปลี่ยนไปไหมอิวเปลี่ยนเป็นคนที่โอเพนมากขึ้นรู้จักคนมากขึ้นแคร์คนอื่นต่างๆมากขึ้นเปิดใจให้คนอื่นเข้ามามากขึ้นนะฮะแต่คำว่าเปลี่ยนไปตรงนั้นมันคือการเปลี่ยนไปในเชิงของความสัมพันธ์กลับมาที่เรื่อง3 เหลี่ยมความรักที่เราเคยพูดไปเนาะว่าความรักมันเกิดขึ้นได้มันต้องเกิดจากความมี3 เหลี่ยมเนาะ3 เหลี่ยมนั่นคืออะไรความใกล้ชิดนะครับผมความผูกมัดกันนะครับผมแล้วก็ความหลงไหลสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับอิวตอนนี้คือเขาเปิดใจให้คนอื่นมากมายเลยเขาให้คนอื่นเข้ามามันคือความใกล้ชิดที่เขาเปิดให้คนอื่นแต่มันไม่ได้เกิดความหลงไหลมันไม่ได้เกิดความผูกมัดเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ความรักมันเป็นความรักระหว่างเพื่อนมันเป็นความสนิทระหว่างเพื่อนกันนะฮะงั้นความรักของเขายังคงอยู่นั่นคือยังมีเค้กอยู่อย่างตรงนั้นเสมอแต่แค่ตอนเนี้ยเค้กเขาไม่ได้ใกล้ชิดไงเพราะเขาหายไปอยู่ที่อเมริกามาเลยมีแค่ความหลงไหลและก็ความผูกมัดคือสัญญาที่มีให้ต่อกันมันก็รอเวลาแหละให้กลับมาใกล้ชิดกันมันถึงจะครบองค์3เนาะแล้วก็การว่าความรักมันถึงจะเกิดขึ้นได้งั้นสิ่งที่อิวเขาโตขึ้นมาเขาเรียนรู้มามันคือการที่เขาเรียนรู้ของการใช้ชีวิตที่กับอยู่กับคนอื่นมากขึ้นแต่ความรักที่อยู่ในใจเขามันจะเป็นแบบนั้นเสมอแต่กลับกันคนที่แบบไม่เรียนรู้คือตัวของเค้กนะครับเค้กเนี่ยโตขึ้นมาก็จริงนะฮะแต่สิ่งที่เค้กเขาเจอเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาไม่ได้เจอสังคมอื่นเลยที่เป็นสังคมของเพื่อนที่อยู่ที่นี่อย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้เจออิวเลยนะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าพอเขากลับมาเขาเรียกร้องสิ่งที่มันควรจะเป็นในตอนนั้นทั้งหมดนะฮะเหมือนหยุดเวลาไว้แค่ตอนนั้นเขาอยากจะอยู่กับอิวแบบเดิมที่อยู่กันทุกวันตั้งแต่เด็กยันแก่ถามว่าเป็นแบบนั้นเป็นได้ไหมเป็นได้แต่เพิ่นว่าเขาไม่ได้อยู่กับอิวทุกวันมันมีช่วงเวลาที่หายไปมันมีแกปที่หายไป 3-4 ปีเพราะฉะนั้นมันจะเป็นแบบนั้นไม่ได้แล้วเมื่อคนคนนึงมันต้องโตขึ้นคนนึงมันต้องเปลี่ยนแปลงไปเขาต่างหากที่ต้องโตขึ้นตามอิวให้ทัน
นี่มันคือช่วงเวลาของการเรียนรู้แต่คือตอนนี้มันกลายว่ามันเหมือนกับคนหนึ่งอะฮะเขากลับมาเจอกับสิ่งที่มันช็อกเขาเรียกว่าช็อกมันเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าช็อกซิทูเอชันละกันคือเหมือนกับว่าสถานการณ์ที่มันทำให้เขาช็อกขึ้นมาเพราะว่าเขาไม่เคยเจออิวที่เป็นแบบนี้เขาปรับตัวไม่ทันแต่เขาต้องรีบปรับตัวให้ทันภายในไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์อะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้ตัวเขามันกดดันเนี่ยเขามากมันทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ทันมันไม่มีช่วงเวลาของการปรับตัวกว่าอิวจะเป็นแบบทุกวันนี้ได้ก็ใช้เวลา 3-4 ปีเนาะแต่เค้กมันต้องใช้เวลา30 ปีเหมือนกันแต่เค้กมันไม่ได้มีช่วงเวลาแบบนั้นให้มันปรับตัวไงมันเลยเหมือนตอนนี้มันถูกความกดดันทางเวลาที่เร่งเข้ามาพร้อมๆกับสิ่งที่อิวเปลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ยพอมันเป็นแบบนั้นมันเลยช็อกพอมันช็อกปุ๊บพอมันเจอสิ่งที่อิวทำตอนนี้มันเลยเหมือนกับฉันรับไม่ได้ฉันต้องปิดกั้นกลไกการป้องกันตัวเองคือปิดกั้นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วไม่ยอมรับความจริงนั่นคือกลไกของคนทั่วไปเนาะมันทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ฉันอยากที่ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมฉันอยากที่ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมประโยคแบบนี้ประโยคคลาสสิกมากๆเลยทำให้เวลาเรามีความรักกันแล้วเราก็จะเลิกกันด้วยแบบนี้ยิ่งสมัยตอนมัธยมหรือตอนมหาลัยเนี่ยเราจะเลิกกันด้วยประโยคแบบนี้บ่อยมากๆนะครับคือเธอเปลี่ยนไปเธอไม่เหมือนเดิมมันจะมีอยู่2ทางแหละคือเปลี่ยนไปหมายความว่าเธอมีคนอื่นหรือฉันมีคนอื่นหรือฉันไปพบว่าฉันรู้สึกเดียวคนอื่นนั่นคือเปลี่ยนไปแบบอีกแบบหนึ่งกับเปลี่ยนไปที่รู้เลยว่าเปลี่ยนไปคือหมายความว่าแบบที่มันเกิดขึ้นกับตอนนี้คือแบบอิวกับเค้กคือรู้ว่าแบบเธอไม่เหมือนเดิมอะทำไมเธอไม่เป็นคนที่น่ารักเหมือนเดิมทำไมเธอไม่คนที่เป็นคนเดิมที่ฉันรู้จักแต่จริงๆแล้วคนเราอะชอบลืมคิดกันไปไงว่าแต่ละคนมันโตขึ้นเป้าหมายชีวิตเปลี่ยนอะไรต่างๆมันก็เปลี่ยนไปสังคมที่มันเจอมันก็เปลี่ยนนะฮะวันเวลาเราอยู่ด้วยกันมันก็ต้องปรับตัวไปพร้อมๆกันเนาะเวลาเรามีแฟนอย่างเงี้ยแฟนเราเจอสังคมใหม่เราก็ต้องปรับตัวไปกับเขาแฟนเราเจอแอคทิวิตี้ใหม่เราก็ต้องปรับตัวไปกับเขามันจะมีช่วงเวลาของการปรับตัวและเรียนรู้ซึ่งกันและกันมันก็เลยไม่แปลกที่พออิวกับเค้กมันหายไป3 ปีเค้กไม่ได้ในเวลาช่วงเวลาเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงของอิวมันเลยช็อกพอช็อกเสร็จแล้วตอนนี้มันก็เลยไม่ไหวแล้วมันต้องการให้ทุกอย่างเหมือนเดิมซึ่งมันไม่ได้แล้วเพราะอิวเขาเปลี่ยนไปแล้วแต่เขาลืมมองไปว่าจริงๆความรู้สึกของอิวที่เป็นกับเขาไม่ได้เหมือนเดิมนะมันจะเป็นความรักเหมือนเดิมแต่แค่สิ่งที่เขาต้องการมันคือสุดโต่งกว่านั้นมันคือต้องการทำให้ทุกอย่างไปเหมือนเดิมในอดีตเลยซึ่งมันทำไม่ได้มันคือเขาต้องปรับตัวให้ทันแต่เขาปรับตัวไม่ทันพอมันเป็นแบบนี้มันเลยอีหลักอีเหลืออยู่ว่าเขาจะไปยังไงต่อดีมันเลยทำให้เกิดเขาเกิดอารมณ์โกรธและเกิดอารมณ์แบบที่มันเกิดขึ้นใน EP นี้เห็นว่าเขาเป็นคนที่กลายเป็นเค้กที่กลายเป็นคนที่ดูแล้วพูดไม่รู้เรื่องนะฮะเหมือนเหตุผลเขายิ่งใหญ่และสำคัญมากนะแต่คนนอกมองเข้ามารู้สึกว่าเขาพูดไม่รู้เรื่องเช่นกันคนนอกมองเข้ามาในความสัมพันธ์แบบนี้เขารู้ทันทีว่า2 คนนี้รักกันทุกคนรู้หมดแล้วว่า2 คนนี้หูเป็นแฟนกันแล้วแหละมันต้องเป็นคนรักกันแล้วแหละแต่2 คนเนี่ยมันยังขาดความพันธสัญญาที่เราบอกเรื่องข้อผูกมัดอยู่ใกล้ชิดก็มาแล้วหลงไหลก็มาแล้วแต่ข้อผูกมัดมันยังเบาอยู่มันยังไม่ได้บอกตกลงกันว่าเป็นแฟนกันนะบอกรักกันตรงๆนะว่าเป็นแฟนกันมันยังเป็นความรู้สึกพันแบบเพื่อนที่ดูแลกันอยู่โดยที่ไม่มีข้อผูกมัดพอความผูกมัดไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็อิวก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันอิวต้องทำตัวยังไงถึงจะเรียกว่ามันเหมาะสมเพราะอิวก็เกรงใจตัวเค้กอยู่เหมือนกันขณะที่ตัวเค้กก็เรียกร้องให้อิวเป็นเหมือนเดิมมันเลยเหมือนแบบคุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันคนละไม้บรรทัดคุยกันคนละเรื่องมันก็เลยกลายว่าความสัมพันธ์มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละแล้วก็หลายคู่มากที่ทะเลาะกันแบบนี้แล้วก็เลิกกันนะเพราะมันไม่ไปถึงจุดที่เคลียร์กันและยิ่งสมัยนี้แบบมันไวมากนะครับทุกอย่างโซเชียลมีเดียมันไวมากการติดต่อเราจะอารมณ์โกรธมันง่ายมากอารมณ์ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นได้ไวมากๆเพราะมันเกิดขึ้นไวมากเราจะไปถึงจุดที่เคลียร์กันยากมากเพราะรู้สึกว่าเราจะไม่ทนและยิ่งคนอยู่เนี่ยเป็นความอดทนแบบน้อยลงเรื่อยๆนะฮะความรู้สึกเราก็เป็นเหมือนกันความรู้สึกคือพอเราเป็นอะไรที่มันเกินจุดของเราหรือเกินไม้บรรทัดของเราหรือเกินเส้นของเราเพดานของเราจะไม่ทนแล้วพอแล้วเราก็เลิกทั้งที่จริงๆแล้วถ้ามันเดินต่อไปอีกสักนิดนึงมันขยับต่อไปอีกสักนิดนึงมันได้คุยกันอีกสักหน่อยนึงมันอาจจะดีขึ้นก็ได้ซึ่งตอนนี้มันคือสเตตัสแบบนั้นระหว่างเค้กกับอิวคือมันต้องคุยกันก่อนมันต้องคุยกันก่อนว่าตกลงเป็นยังไงแต่มันไปถึงการคุยไม่ได้ไงเพราะสเตตัสมันยังไม่ชัดเจนมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมมันต้องชัดเจนตั้งแต่ EP หน้าว่า EP เขาถึงต้องบอกแล้วกันว่าเราเป็นแฟนกันเถอะพอสเตตัสมันชัดเจนมันจะเริ่มเคลียร์แล้วอิวจะเริ่มรู้ตัวว่าเฮ้ยฉันไม่ควรคุยกับคนอื่นว่ะเดี๋ยวแฟนฉันถึงฉันไม่ควรคุยกับคนอื่นว่ะเพราะเดี๋ยวแฟนฉันเป็นแบบนี้แฟนฉันโกรธเรื่องอะไรแฟนฉันขี้หึงเรื่องอะไรแฟนฉันเป็นคนแบบนี้นะหึงเรื่องแบบนี้นะมันต้องผ่านการคุยกันบางทีเราไม่เข้าใจนะว่าแฟนเราหึงเรื่องอะไรเพราะว่าดูอย่างอิวเป็นคนอินโนเซนต์น่ะคือเขาจะไม่เก็ตหรอกว่าเค้กเป็นอะไรทั้งที่เพื่อนอ่ะอย่างกั้งหรือเนยเก็ตแล้วก็เธอพูดแบบนั้นนะเธอไล่เขาเธอไปพูดถึงพี่ตาวอีกเขาก็ต้องหึงเธอสิเขาต้องคิดว่าเธอเหมือนกับไล่เขาไปเพื่อตัวเองจะไปอยู่พี่ตาวมันคิดได้นะ
แล้วมันทำให้คนแล้วการประโยคแบบนี้มันทำให้คนทะเลาะกันมานัดต่อนัดแล้วนะฮะโดยเฉพาะเป็นคนที่เป็นแฟนกันและแคร์กันนะบางทีเราไม่เข้าใจนะว่าสิ่งที่เราแคร์มันผิดแต่จริงๆประโยคที่เราพูดมันผิดเราเคยเป็นเหมือนกันแคร์แฟนเราว่าสมมติว่าแบบอย่ามาเหนื่อยไม่ต้องมาขับรถมารับเราแล้วเหนื่อยเธอเหนื่อยมากเลยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับกับเพื่อนคนนี้เองโหประโยคนี้เคยโดนมาเหมือนกันนะครับแล้วกลายว่าเราไล่เขาพอเขาเข้าใจว่าเธอต้องการจะไปกับอีกคนอื่นหรือเปล่าหรือเธอแบบว่าไม่ต้องการให้เขามาอยู่แล้วเพราะเขาไม่เคยบ่นไงเขาพร้อมที่จะมารับเราเขาไม่ได้บ่นแต่เราต่างหากที่รู้สึกเกรงใจรู้สึกว่าไม่อยากให้เขาเสียเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันควรจะเป็นคืออะไรเราควรคุยกับเขาว่าเธอโอเคหรือเปล่าถ้าเขาโอเคบางทีเราต้องยอมนะบางทีเราจะไปทู่ซีบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ฉันเกรงใจเธอไม่ได้เพราะมันคือการคุยกันแล้วแต่มันต้องเป็นการยอมกันจริงๆนะไม่ใช่ว่าเขายอมเพราะว่าเขาจำใจยอมถ้าจำใจยอมแบบนี้มันก็สุดท้ายมันก็จะจบด้วยการที่ระเบิดและปะทุแล้วก็ทะเลาะกันอยู่ดีนะฮะบางทีมันต้องเกิดจากการคุยกันแล้วบางทีการคุยกันบางทีจะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่ทะเลาะกันก็นำมาซึ่งการคุยกันและปรับความเข้าใจกันนะฮะแต่ทีเนี้ยคู่นี้เขาบอกเขาไม่เคยทะเลาะกันเลยนี่แหละมันคือความผิดพลาดอย่างหนึ่งเพราะว่าพอเวลามันมีทะเลาะกันมันทำให้เราได้เข้าใจกันมากขึ้นมันทำให้เรารู้สึกว่าแต่ละคนมันมีเส้นตรงไหนมันมีความอดทนตรงไหนมันมีขีดจำกัดตรงไหนเราจะได้รู้ว่าต่อไปเราจะไม่แตะเส้นตรงนั้นไม่เกินขีดจำกัดตรงนั้นมันต้องเกิดจากการทะเลาะกันก่อนถึงจะรู้นะฮะและได้คุยกันทีเนี้ยมันไม่เคยเกิดการทะเลาะกันมันเลยไม่มีการเรียนรู้กันนะฮะถามว่าทะเลาะมันจะไม่ต้องเลิกกันไหมไม่คนรักกันทั่วไปทะเลาะกันทุกวันนะครับพ่อแม่ทะเลาะกันทุกวันเลยเรากับแฟนก็ทะเลาะกันทุกวันเพราะฉะนั้นมาทะเลาะกันแต่มาทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นแต่ตอนนี้2คนนี้มันไม่ใช่มันก็เลยทุกอย่างมันดูอุดมคติมันสวยใสไปหมดนี่แหละมันคือถึงจุดแล้วที่ต้องเรียนรู้การผ่านการทะเลาะกันบ้างเข้าใจกันมากขึ้นหึงกันบ้างมีอารมณ์โกรธกันบ้างน้อยใจกันบ้างเพื่อให้ได้เรียนรู้กันมากขึ้นตรงนี้คือความน่าสำคัญของความรักนะฮะความรักมันไม่ได้ราบเรียบขนาดนั้นความรักมันมีทั้งเส้นทางที่มันขรุขระเส้นทางที่มันขดโค้งเส้นทางที่มันต้องเดินอ้อมแต่สุดท้ายมันคือความรักเหมือนเดิมแต่มันคือการเดินอ้อมหรือการ journey หรือการผจญภัยตัวนั้นมันทำให้เราเรียนรู้กันและกันมากขึ้นนี่แหละมันคือเสน่ห์ของคำว่าความรักซึ่งตัวละคร2ตัวมันต้องได้เรียนรู้กันตรงนี้เราบอกว่ามันก็ถามว่า EP นี้ใครผิดมันไม่มีใครผิดหรอกแต่มันคือเกิดจากการที่ไม่ได้คุยกันนะฮะแล้วมันเกิดจากการที่เซตาก็ไม่ชัดเจนยูก็ไปพูดถึงพี่ตาวอีกมันก็เลยต่างมันขึ้นกันหมดนะฮะถ้าได้คุยกันมันก็จะดีขึ้นหรือถ้าแบบเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์แบบนี้ให้ทะเลาะกันไปก็ยังแยกขาดกันไม่ได้เพราะมีเพื่อนที่ดีเดี๋ยวเพื่อนจะต้องคอยมาเตือนว่าเฮ้ยยูเกินไปหรือเปล่ายูคิดสุดโต่งไปหรือเปล่าตบเพื่อนกลับเข้ามาหน่อยมีกั้งกับเนยคอยตบอิ้วมีเพื่อนแบบแต่ละคนแบบมีกั้งคอยตบเค้กกลับมาอย่างเงี้ยคือแต่ละคนก็มีเพื่อนที่ดีที่จะดึงแต่ละคนกลับเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันรูปแบบเดิมที่ต้องเปลี่ยนแปลงหรือโตขึ้นรู้สึกว่าตรงนี้คือความน่ารักของตัวละคร2ตัวนี้นะเพราะรู้สึกว่าการที่ตัวละคร2ตัวจะรักกันตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาเยอะมากๆนะฮะแต่สิ่งที่เขายังไม่ผ่านเลยคือเส้นทางที่มันขรุขระและนี่คือเส้นทางที่เขากำลังขรุขระที่เขาต้องเรียนรู้และต้องผ่านไปโอเค EP หน้ารักกันแล้วนะครับผมก็จะหวานแหววแล้วนะครับก็ต้องรอดู EP หน้าจะเป็นยังไงทีนี้เรื่องแม่กังวลเรื่องแม่มากเลยอะแม่จะเป็นอีก coming of age หนึ่งนะฮะความตายมันจะมี2เรื่องอันนี้เอาคำพูดของพ่อแม่แล้วกันนะฮะพ่อแม่สอนเราว่า3เรื่องในชีวิตที่มันทำให้คนเราโตขึ้นนะครับ coming of age 1ความรัก2นะครับผมคือความตายความเจ็บความป่วยและความตายนะครับ2เรื่องนี้เขาไม่ค่อยมีและเรื่องที่3คือภาระหน้าที่และความรับผิดชอบ3เรื่องนี้จะเป็นความมีออฟเอจสำคัญที่ทำให้คนเราในชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปเพราะมันคือมันพอฟังพ่อแม่พูดคือโอเคมันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าความรักมันทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปทำให้เราสวยงามมีใจฟูเนาะมีความรักรู้จักความรักพอเราเรียนรู้ความรักเราจะเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ของคนมากขึ้นเรียนรู้ที่จะเข้าใจคู่ของเราความหรือคนตรงหน้ามากขึ้นเรียนรู้จากคนมากขึ้นเราเข้าใจชีวิตของเราเข้าใจผู้คนมากขึ้นผ่านความรักอันนั้นคือความรักความตายคือเหมือนกับคนที่เรารักใจจากไปคนที่เรากำลังแบบเป็นคนที่รักของเราตายจากไปคนในครอบครัวเราตายจากไปมันจะเป็น coming of age เหมือนกันว่าให้เราเรียนรู้ถึงว่าการจากไปการสูญเสียอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบก็อีกอย่างนึงที่สำคัญเพราะว่าเวลาเราทำงานมีความรับผิดชอบต้องดูแลคนที่บ้านดูแลครอบครัวอะไรมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราโตขึ้น
งั้น3อย่างนี้คือ coming of age สิ่งที่อิวและเคกำลังเจอคืออะไรความรักเขาเจออยู่นะครับผมภาระความรับผิดชอบก็คือการเรียนเขาเป็นนักศึกษาในมหาลัยนะครับผมมีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบนะครับผมเขาก็เริ่มรู้แล้วเขาต้องจัดสรรเวลายังไงทำตัวเองยังไงนะฮะก็ต้องมีภาระที่มันมากขึ้นแต่ความตายหรือการจากกันหรือการเจ็บเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นอาจจะเคยเกิดตอนที่เค้กจากไปแต่ไม่ใช่การจากไปแบบจากตายมันเป็นจากเป็นนะฮะความสูญเสียการจากกันเนี่ยเขายังไม่เกิดและคิดว่าไม่กลัวใจมากที่เขาจะเอาประเด็นเรื่องแม่ที่ป่วยมาเล่นนะฮะว่าความเจ็บป่วยการสูญเสียมันทำให้ตัวเขาต้องโตขึ้นอีกแบบหนึ่งแล้วพอมันโตขึ้นอีกแบบหนึ่งเนี่ยมันถามว่ามันก็ต้องตัวเค้กจะต้องเรียนรู้ไปพร้อมกับอิวเหมือนกันว่าเวลาอิวเสียใจอิวสูญเสียแล้วเค้กจะมีหน้าที่ในการจะเข้าไปปลอบหรือเข้าไปเป็นคนข้างๆอิวยังไงงั้นเวลาความรักของคนรักกัน2คนมันต้องผ่านหลายๆโมเมนต์ของชีวิตเนาะแล้วเราจะเริ่มเรียนรู้และปรับตัวว่าเมื่อเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้มาเราจะอยู่กับเขาแบบไหนเมื่อเขาเจอความเสียใจมาเราจะเป็นคนที่ปลอบประโลมเขาแบบไหนมันคือความรักที่ต้องเรียนรู้กันไปนั่นแหละคือความสมบูรณ์นั่นรู้สึกว่าแล้วถ้าเด็ก2คนนี้จะโตไปด้วยกันและเรียนไปด้วยกันเขาต้องผ่านทุกๆช่วงโมเมนต์ของชีวิตของคนคนหนึ่งก่อนที่จะแบบความรักมันจะสวยงามเราเลยก็เลยกลัวใจว่าเขาจะเล่นเรื่องประเด็นหรือเปล่าที่แม่ป่วยเพราะว่ามันดูเปิดมาแบบชัดเจนมากๆเลยว่าแม่จะเป็นอะไรแบบนั้นหรือมีอาการที่มันไม่ดีหรืออาการรุนแรงมากขึ้นนะฮะแล้วนี่ก็เรื่องหนึ่งที่ติงไว้ก็กลัวนิดนึงอีกเรื่องนี้ชอบมากคือเรื่องเซตัสของความเป็นเพื่อนนะครับผมว่าก้างกับอิวเนาะอิวไม่กล้าบอกก้างว่าตัวเองเป็นเกย์อิวพูดมาเต็มปากเลยว่าตัวเองเป็นเกย์นะครับผมแล้วก็กลัวว่าก้างจะไม่คบแล้วเพราะก้างเป็นผู้ชายเรื่องนี้เคยพูดตั้งแต่ EP 1เลยว่าตกลงก้างนี่เป็น LGBT หรือเปล่าหรือก้างเป็นผู้ชายโอเคงั้นวันนี้ได้คำตอบแล้วว่าตัวละครก้างคือตัวละครผู้ชายคนหนึ่งที่เขาพร้อมที่จะเปิดใจและมีเพื่อนเป็น LGBT ได้ถามว่ามีไหมมียุคในสมัยในรุ่นเราก็มีเหมือนกันก็คือเป็นเพื่อนผู้ชายที่คบกับเราต่อเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นเกย์นะครับแต่ก็มีคนที่ไม่คบกับเราต่อเหมือนกันแล้วก็มีคนที่ไม่โอเคเหมือนกันแล้วก็มีคนที่บูลลี่เหมือนกันแล้วก็มีคนที่ไม่เข้าใจว่าเราเป็นเกย์แล้วเป็นเพราะอะไรแล้วก็ตัดเราออกจากกลุ่มเหมือนกันถามว่าความรู้สึกของเราตอนนั้นเหมือนกันที่พูดเลยว่าถ้าคนแบบนั้นและสังคมแบบนั้นไม่เปิดรับเราก็ไม่อยู่ในสังคมแบบนั้นเราก็ตัวเองออกมาแล้วไปหาสังคมใหม่ที่เขาต้อนรับเรามันเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่าการที่เราทู่ซีทนต่อไปกับสังคมที่เขาไม่ต้อนรับเรามันเหนื่อยนะฮะแต่ถ้าเอาตัวเราออกไปอยู่ในจุดที่เขาโอเคกับเราเราว่ามันง่ายกว่าถามว่าเสียเพื่อนไหมมันเสียเพื่อนแต่ก็ต้องคิดแหละว่าการเสียเพื่อนไปมันคุ้มค่าไหมกับการที่เราต้องปลอมเราต้องเปลือกเราต้องเป็นผู้ชายเราต้องแอบเพื่อเพื่อนของเราเพื่อนของเราควรจะเข้าใจเราถูกไหมแล้วเราควรจะอยู่ในจุดที่เรามีความสุขในความเป็นตัวเองเพราะฉะนั้นมันก็ควรจะไปอยู่ในกลุ่มหรือจุดที่มีความสุขมากกว่าที่จะพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ไม่มีความสุขมันก้างพูดได้ดีมากๆเลยว่าถ้าเราเป็นคนแบบนั้นก็อย่าคบกับเราดีกว่าแล้วอิวก็ไม่ควรจะคบกับเราด้วยถ้าเราเป็นคนที่เหมือนกับรังเกียจคนที่เป็นแบบแตกต่างอะไรเงี้ยแล้วว่าก้างพูดตรงนี้ได้ดีซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าเขาฝากทุกคนไว้เหมือนกันว่าบางทีนะไม่ใช่เรื่องของ LGBT นะถ้าเราอยู่ในสังคมที่ไม่ฟิตกับเราสังคมที่ไม่เหมาะกับเราเราควรเอาตัวเองออกมาไปหาสังคมที่มันดีกว่านี้หรือสังคมอย่างน้อยถ้ามันไม่ดีกว่านี้ก็อยู่กับตัวอยู่คนเดียวโซโล่ตัวเองคนเดียวก็ได้นะครับไม่ต้องไปเจอคนอื่นก็ได้เพราะว่าการที่ไปอยู่กับคนแบบนี้มันท็อกซิกนะครับแล้วมันทำลายแล้วมันกัดกินความรู้สึกหรือความเป็นตัวเองของเราไปแล้วมันทำให้เราไม่ได้เกิดความสร้างสรรค์ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาเลยนะฮะแล้วก็ทำลายคุณภาพชีวิตเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราอยู่จุดไหนของสังคมอยากให้เราอยู่ในจุดที่อยู่ในสังคมที่เรามีความสุขแล้วสำหรับนะเรื่องของความจนความรวยก็เรื่องหนึ่งนะฮะแต่สังคมคนรอบข้างอะไรต่างๆพวกนี้มันเป็นจุดถ้าเราอยู่ในจุดที่มีความสุขเราจะแฮปปี้กับมันมากๆนะแล้วมีความสุขกับมันมากๆงั้นเวลาพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ดีและจุดที่มีความสุขดีกว่านะครับดีกว่าพาตัวเองไปอยู่ในที่มันทำให้เราทุกข์ใจเลยชอบประเด็นนี้มากที่เขาพูดถึงเรื่องแบบนี้เพราะว่าเราก็มีผู้ชายเยอะเหมือนกันที่แบบว่าเลิกคบกับเราไปเพราะเราเป็น LGBT แล้วรู้สึกว่าถามว่าเราโกรธเคืองอะไรไหมก็ไม่ได้โกรธเคืองนะครับเพราะรู้สึกว่าแต่ละคนก็มีชุดความคิดที่มันแตกต่างกันอย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราเคยเป็นเพื่อนกับเขานะครับครั้งนึงเคยเป็นเพื่อนกันมาแต่ถึงวันนึงระยะจากกันไปด้วยเหตุผลที่มันดูแบบอาจจะแบบไม่มีเหตุผลก็ตามแต่สำหรับเราก็ยอมรับฟังในความคิดของเขาในเมื่อถ้าเขาคิดแบบนั้นเราก็ต้องยอมรับในความคิดของเขายอมรับในการตัดสินใจของเขาเราก็ควรที่จะแบบไม่ได้ไปพยายามจะไป correct หรือแก้ไขความคิดของคนอื่นเราควรที่จะอยู่กับตัวเองได้แล้วก็พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ถูกต้องมากกว่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับประเด็นความรักแล้วก็ LGBT นะครับผมเรื่องของครอบครัวรู้สึกว่าทุกอย่างจริงๆมันลิงก์กันหมดนะฮะ
มันเป็นภาพใหญ่ภาพเดียวกันนะฮะเวลาเรามีความรักเราก็ต้องการให้คนอื่นยอมรับในความรักของเราเหมือนกันเหมือนกับทุกคนที่ตอนนี้เรียกร้องอยู่สมรสเท่าเทียมเนาะเวลาเรามีความรักเราก็อยากให้ทุกคนยอมรับในความรักของเราเช่นกันเดี๋ยวต่อไปอิ้วกับเคมีความรักเนี่ยเขาก็ต้องการจะเปิดให้ทุกคนรับรู้ให้ฟี่ให้ก้างให้เนยรับรู้ว่าเขามีความรักแล้วนะครับเขาเป็นแฟนกันแล้วให้พ่อแม่ให้ครอบครัวรับรู้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราว่ามันจะมีประเด็นครอบครัวของฝั่งเคสอีกหรือเปล่าแล้วก็มีประเด็นเรื่องแม่ของอิ้วที่ป่วยอีกนะครับน่าจะมีอีกหลายมิติเพราะว่าเขาเล่ามิติความเป็นคู่รักแล้วเขาจะเล่ามิติความเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่าคนเราชอบพูดประโยคว่าความรักมันคือเรื่องของคนสองคนจริงๆไม่ใช่ความรักมันคือเรื่องของคนรอบข้างเราที่รักเราทำไมถึงพูดแบบนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนก็จริงนะครับผมแต่สุดท้ายอ่ะเราก็อยากจะให้ความรักของเราเป็นที่ยอมรับของเพื่อนของเราเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่เราเป็นที่ยอมรับของคนที่เรารักเราแคร์เหมือนกันเราไม่อยากเราไม่อยากมีความรักเลยเราไม่อยู่โดดเดี่ยวหรอกเราไม่แยกตัวอยู่2คนหรอกเราไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นเราเป็นมนุษย์สังคมเนาะเราเป็นมนุษย์ที่มีความรักเราเป็นมนุษย์ที่เราอยากอยู่ในจุดที่ทุกคนรักเราเอ็นดูเราเพราะฉะนั้นเวลาเรามีความรักเราก็อยากให้ทุกคนยอมรับเช่นกันนั่นแหละมันคือความรักไม่ใช่คน2คนจ้ะความรักเป็นเรื่องของคนหลายๆคนตรงนี้เรารู้สึกว่าประโยคไอ้ความรักคน2คนเนี่ยไม่รู้มาจากไหนมันมาจากความเห็นแก่ตัวของใครสักคนหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วว่าสำหรับเรานะเราอยากให้ทุกคนที่รักเรายอมรับในความเป็นตัวเราและยอมรับในทุกๆความรักของเราที่เรามีกับใครก็ตามที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้งั้นเรารู้สึกว่าเดี๋ยวพาร์ทครอบครัวมันต้องมาแน่นอนเพราะเขาต้องยอมรับในตัวเคกับอิวเช่นกันโอเคครับประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามกันในสัปดาห์หน้านะครับผมเรื่องมันจะเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับ EP 12แล้วก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย